มีช้าง วันนี้มาตั้งมาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ยเที่ยวทะเลนะ ชมช้าง วันนี้น้องบอตตันนะครับก็พามาเที่ยวสะพานเลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีนะครับเชิญชมเลยครับ เบลเลอร์เลยลูก เหมือนกินดอเลยอ่ะ เหมือนกีฬาดอเลยเนอะพ่อเนี่ยดูมีมังกรตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ยเหมือนกินดอ สวยเนาะ มังกร นั่นน่ะอุ้ยมังกร เอ้ยเหมือนกินดอเลยอ่ะ เนี่ยกีฬาดอมันต้นไหว้พระหรือยังลูก ไปช่วยป่าแถวนี้นะ มาเล่น เย็นๆเนาะ อ๋อตรงนี้เอง แล้วตรงเนี้ยมันจะทะลุไปกรุงเทพได้ เนี่ยจัดงานแต่งงานได้ตรงเนี้ย ตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยทะลุไปกรุงเทพได้เนี่ยนะเส้นใหม่เห็นอ่ะยาวนู่นเลยนะ ที่หลังก็ไป โอ้โหตรงนี้มันทำใหม่ โอ้ถ้าไปกรุงเทพแล้วมันเหมือนแบ ชิ บ วเลย โอ้ ตัวเส้นตรงนี้ดีกว่าเนาะถ้าไปตรงนู้นมีทะเลหรือบัตตันเห็นป้าลูก เนี่ยทะเลเต็มเลย ดูนี่มันจะไปถึงไหน จะไปดูปลาก่อนอันดับแรก พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์อะไรนะ แรกดูป่า พิพิธภัณฑ์อะไรนะลูกพิพิธภัณฑ์อะไรนะ โอ้ถนนกว้างดีเนาะ สัตว์น้ สอง พิพิ เล ธภั น ณฑ์ ด้ สั ว ตว์ ย น้ ถ่ายรูปมีอะไรได้ด้วยนะแบงค์แต่ นี่ทำไมเย็นๆดี คุณจะต้องไปฝั่งนู้น ถ้าแม่จะปุ๊บไปติดเนี่ยฉุกเฉินนะมันต้องมาเร็วอ่ะ เข้าเนี่ย เย็นๆมันเนี่ยโอ้โห ำ ตาสวย นะ นี่ไงเราก็ดูไม่ใช่เราก็ดูตอนนี้ โอ แหละ เคแล้วแค่นี้ โอ้ยคนอยู่แถวนี้สบายเลยอ่ะ แบบเนี่ยมันยาวเลยผมคือมันทำข้ามทะเลเลยนะเนี่ย ก็แน่ก็บอกว่าเหมือนอินชอนเนี่ย ใช่ใช่ เนี่ยมั เกาน หลี ทำข้ามทะเลเลยเนี่ย เนาะดูสิเก่งเลย มีแล้วครับประเทศไทย จะมาขายปลา ที่กับเป็นแอร์ ขายปลา มี เนี่ย ขายปลา ไม่วันหลังว่างๆมาใหม่มาเย็นๆอ่ะโอ้โหสะพานยาวแล้วเนี่ย ยาวกันนะ ยาวถึง แล้วเราข้างข้อเข้าตรงเนี้ยหลังใหญ่ กับผู้บอกว่ามันเปิดใหม่ตรงนี้ เหมือนกินด เรื่ อ องนี้ เล ตรง ย ไหน มังกร มาเมื่อกี้อะแล้วทำมาเฉพาะว่าสะพานปลา ที่เขามาซื้อกันเนี่ยเหรอนะพานปลาเนี่ยเหรอ อุ้ยแม่มันเป็นถนนยาวเลยนะ ปลารู้แล้ว เต็มเลยนะเส้นเนี้ย ก็ใช่ค่ะ ยังไงดูที่มันจะเป็นจดตรงไหน ตลาดกลาง เนี่ยเหรอสารกลางอ๋อ แบ อ้ ง อ ค์ ม จ มา ริงๆต้องไปเส้น เฮ้ย ฝั่งนู้นเนาะ นั่นมันจับตัวเหลืองที่มีหูว้าว ทะลุกรุงเทพเลย ไม่รู้กรุงเทพแล้วมันไปสุดตรงไหน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ สมุทรปราการมากกว่า ทางกลับไป ใช่ป่ะสมุทรปราการป่ะ อ๋ออ่างทะเลเต็มเลย ปลาที่เขามาซื้อกันเหรอ ถ้ามีกุ้งตัวใหญ่ไปทำกุ้งเผาเนาะ แชร์บ๊วยเดี๋ยวนี้ มีป่ะ ไม่อร่อยหรอก นี่ไง ต้องกุ้งแม่น้ ปลา อ๋อขาย แก อยู่ แล้ว ทอด ไม่ใช่วันเสาร์หรือวันอะไรอ่ะมันไอ้นี่นะ มันจะเป็นตลาดนัดใช่ไหม ตลาดนัดทุกวันเสาร์ อ๋อ อันนี้มันจบแล้วนี่หว่า มันสุดแล้วนะ เสร็ เนี่ จ ย แล้วนะ แล้วไง นั่นแสดงว่าเราต้องอ้อมไปเส้นนู้นด้วย มันถึงจะยาว ไหนนู่นตรงนู้นไม่ใช่เหรอนั่น เอ ไง อ นู่นแล้วนู่นอ่ะ นี่มันลงสะพานแล้ว สาร ำ ก มัน ลา ก็ ง แค่กิโลกว่าเองนะ แล้วแก เหรอ อ๋อเหรอเอาแค่ตรงนี้เองเหรอ อืม โดนหนองโดนอะไร ไม่แต่เส้นนู้นย้อนไปมันไม่รู้ถึงตรงไหน เส้น ไง นู้นย้อนแต่เส้นนู้นสวยนะ แค่ป่าบางประกงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ มันจะถึงสมุทรปราการเลยเหรอ ปลาฉลามมาตั้ง นี่ไง มาตั้งอะไรลูก ใช่ไหมปลาฉลามป่ะใช่ไหม เนี่ยออกจากน้ำเนี่ยเป็นฝั่งเลี้ยวขวามาเนี่ย ปลาฉลาม ไม่เหมือนเคยมาครับ ตรงนั้นอ่ะ ไม่ตรงนี้เคยมากับพ่อไง อ๋อใช่ มีว่าวด้วย เจ็บ โอ้ยเจ็บโทษ เป็นไรลูก ปลาเบียด วันจะดูอันดับแรกดูปลาไม่ใช่พันปลาเหรอ มีสุดแค่เนี้ย ไม่แสดงว่าเส้นนู้นต้องเข้ากรุงเทพแน่เลยแบงค์ เข้าสมุทรปราการ เข้าไปสมุทรปราการอะถน